สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel เล่นเกมกับลุงครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Ragnarok Mobile M Eternal Love กันต่อนะครับไกด์เกมวันนี้เป็นไกด์เกมซีรีส์ใหม่ครับที่ทำมาสนองนิดตัวเองไม่ใช่ครับหยอกๆครับคือซีรีส์ที่มาแนะนำกลไกพื้นฐานครับหรือ Basic Mechanism ของเกม ROM ครับซีรีส์นี้มีชื่อว่า Fundamental Series นะครับฉันจะทำเป็นคลิปออกมาต่อเนื่องนะครับคือการทดสอบและอธิบายกลไกต่างๆที่สำคัญของเกมแบบเจาะลึกครับเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการเข้าใจกลไกของเกมและนำไปพิจารณาปรับบิวของตัวละครของเพื่อนๆนะครับให้เก่งมากขึ้นเรื่อยๆครับคลิปแรกของซีรีส์ครับเรามาประเดิมกับค่าเจ้าปัญหาครับคือค่า Ignore Defense ครับหรือค่าเจาะเกราะกายภาพนั่นเองค่าเจาะเกราะเนี่ยมันเป็นค่าที่สำคัญมากๆเลยของอาชีพสายโจมตีกายภาพนะครับเพราะมีส่วนช่วยในการหักลบค่า Defense หรือค่าป้องกันของฝ่ายที่เราโจมตีครับเพื่อทำให้เพื่อนๆสามารถรีดดาเมจได้สูงที่สุดนะครับแต่ประเด็นสำคัญที่ผมและหลายๆคนอาจสงสัยกันเลยก็คือเราต้องอัพค่าเจาะเกราะเนี้ยเท่าไหร่กันแน่เพื่อให้ดาเมจของเราสูงสุดครับยังไม่พอนะครับมันต้องอัพไปถึงแค่ไหนครับและอัพไปล้นๆแล้วคุ้มไหมเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าต้องอัพ 100% บ้างก็พอแล้วหรือ 160% บ้างหลังๆบอกว่าต้อง 200% หรือ 220% ก็มีครับแล้วสรุปแล้วมันต้องอัพเท่าไหร่กันแน่และเมื่อเทียบค่านี้กับค่าอื่นๆนะครับอย่างเช่นพวกค่าเพนค่าเปอร์เซ็นต์ดาเมจเช่นออฟแมวตีใกล้เราจะเลือกค่าไหนผ่านไปถึงการเลือกของสวมใส่ครับว่าเอาค่าอะไรดีไปจนเลือกออฟแมวครับจะเลือกเจาะเกาะหรือตีใกล้และอื่นๆอีก1,800,000ครับวันนี้เราเลยจะมาทำความเข้าใจค่าเจาะเกราะหรือค่า Ignore Defense แบบเจาะลึกกันเลยนะครับโดยเป้าหมายของการรีวิวในไกด์นี้นะครับคือให้เพื่อนๆเข้าใจกลไกการทำงานของค่าเจาะเกราะแบบลึกซึ้งเลยครับเวลาเราจะไปปรับใช้นะครับเราจะได้สามารถปรับใช้ทุกสถานการณ์ครับไม่ว่าจะเป็น PVE GVG หรือ 6v6 นะครับดังนั้นขอบเขตของไกด์นี้นะครับฉันจะขออนุญาตเล่าตั้งแต่1เลยครับกลไกการทำงานของค่า Ignore Defense หรือค่าเจาะเกราะครับว่าโค้ดของเกมเนี่ย Ignore Defense มันทำงานยังไงมันเป็นลดค่าไหนกันแน่แล้วมันสำคัญอย่างไรครับและเป็นไปได้ไหมทางทฤษฎีที่ค่า Ignore Defense เราจะเนเกตหรือหักลบนะครับค่า Defense ทั้งหมดไปเลยครับ2นอกจากทฤษฎีแล้วนะครับผมจะทำการทดสอบดาเมจของจริงครับว่าการเพิ่ม Ignore Defense ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ยดาเมจที่ได้รับจากการที่เราเพิ่มค่าเจาะเกราะไปแต่ละหน่วยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนั่นเองครับเพื่อเพื่อนๆได้ข้อสรุปสักทีครับว่าค่าเจาะเกราะควรเป็นเท่าไหร่และหลังจากผมทดลองเสร็จแล้วนะครับผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังว่าจริงๆแล้วค่าดาเมจกับค่าเจาะเกราะมันมีความสัมพันธ์กันยังไงกันแน่และการอัพค่าเจาะเกราะนะครับมันควรจะอัพไปที่เท่าไหร่ครับและต่อมานะครับถ้าเรารู้แล้วว่าค่าเจาะเกราะต้องเป็นเท่าไหร่เราจะมาดูกันว่าเพื่อนๆสามารถหาค่า Ignore Defense หรือค่าเจาะเกราะได้จากไหนบ้างครับทั้งอุปกรณ์สวมใส่ครับออฟแมวและอื่นๆครับว่าค่าสูงสุดที่เราสามารถหาได้เนี่ยหาได้เท่าไหร่และมาจากไหนครับต่อมานะครับหลังจากเรารู้แล้วเราจะมาเลือกอุปกรณ์กันครับว่าถ้าเราเลือกอุปกรณ์ที่ให้ค่าเจาะเกราะนี้แล้วเราต้องเทรดออฟหรือแลกกับค่าอื่นๆเนี่ยชิ้นไหนคุ้มไม่คุ้มจะมาวิเคราะห์เจาะลึกแต่ละชิ้นเลยนะครับเช่นโล่โบราณเนี่ยเอาโล่มังกรหรือโล่กระดูกเจาะเกราะดีหรือเกราะนะครับเอาเกราะเจาะเกราะนะครับหรือเกราะมังกรเพื่อเพิ่ม Physical Damage ดีเป็นต้นครับและสุดท้ายนะครับเราจะมาดูว่าค่า Ignore Defense ของเพื่อนๆเนี่ยถ้ามีพื้นฐานอยู่แล้วควรเป็นเท่าไหร่กันแน่และค่าอะไรที่เหมาะสมกับการบิวตัวละครของเพื่อนๆนั่นเองครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับผมขออนุญาตออกตัวไว้ก่อนเลยว่าผมได้รับแรงบันดาลใจในการทำคลิปนี้นะครับจาก Channel YouTube 2 Channel ครับคือ Idle Hands ครับซึ่งเขาได้วิเคราะห์ค่าพื้นฐานต่างๆของเกมแบบเจาะลึกสุดๆเลยครับและอีกช่องหนึ่งนะครับคือช่องของคุณ Kilops ครับที่เขาเคยได้ทดสอบ Ignore Defense ไปแล้วเมื่อปีก่อนนะครับและผมก็ได้รับแนวทางการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับและวิธีการทดสอบมาจากช่องนี้ครับและแน่นอนครับ Team Leaks ครับที่ปล่อยโค้ดและรีวิวแพทใหม่ๆของเกมมาโดยตลอดครับ2ช่องนี้ผมแนะนำให้กด Subscribe นะครับข้อมูลแน่นมากๆเลยและดีมากๆครับผมแปะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับและแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปจากช่องเล่นเกมกับลุงนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แชมป์ทำคลิปข้อมูลมาแบ่งปันกับเพื่อนๆต่อไปครับและถ้าเพื่อนๆเข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เป็นคอนเทนต์ที่อาจเป็นประโยชน์ต่อการเล่นเกมของเพื่อนๆครับและแชมป์ยินดีมากๆหากเพื่อนๆคอมเมนต์พูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลของเกมนี้หรือมีข้อสงสัยพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับก่อนที่เราจะเริ่มคลิปกันนะครับแชมป์ขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่าแชมป์ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะครับไม่ได้มีความรู้เรื่องโคดดิ้งมากนะเป็นลุงที่ชอบเล่นเกมมาตั้งแต่เด็กเฉยๆครับดังนั้นหากข้อมูลมีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเอาละครับถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ
ในส่วนแรกนะครับเราต้องมาทำความรู้จักกับค่า ignore defense หรือค่าเจาะเกราะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ถ้าแปลตรงๆแบบเข้าใจง่ายๆนะครับมันคือค่าที่เราไว้เจาะเกราะกายภาพของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับคือเมื่อเราโจมตีเนี่ยพลังโจมตีของเราจะติดพลังป้องกันนะครับหรือเกราะของฝ่ายตรงข้ามครับดังนั้นค่า ignore defense จะช่วยลดค่าพลังป้องกันของศัตรูครับเราต้องเข้าใจก่อนว่ากลไกการทำงานของเกมหรือเกม Mechanics นั้น Damage คำนวณกันอย่างไรครับซึ่งถ้าเรามาดูโค้ดเกมนะครับที่ทีม Leaks เอามาปล่อยกันเราจะพบว่าการคำนวณค่า Damage นั้นมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากๆครับยังไม่พอครับแต่ละสกิลก็มีวิธีการคำนวณ Damage ที่ไม่เหมือนกันไม่ใช่ค่า Ignore Defense เท่านั้นครับที่ส่งผลต่อ Damage มีอีกหลายๆค่าเลยครับที่ส่งผลต่อ Damage ฉันขออนุญาตย่อยโค้ดเกมนี้นะครับให้เป็นภาษามนุษย์ที่พวกเราเข้าใจกันง่ายๆครับว่าค่า Damage มาจากปัจจัยใดบ้างอยากให้เพื่อนๆดูสูตรตรงนี้ก่อนครับว่าดาเมจของเราหรือค่าพลังโจมตีของเราที่ไปขึ้นเป็นตัวเลขทำความเสียหายให้ศัตรูนั้นมันมาจากอะไรครับค่าดาเมจของเราเริ่มจากตัวคูณดาเมจทั้งหมดนะครับเอามาคูณกับ Attack ของเราแล้วนะครับได้เป็น Attack ครับหลังจากนั้นจะเอาไปคูณกับค่าพลังป้องกันของฝ่ายตรงข้ามต่างๆอีกหลากหลายเลยครับตั้งแต่ Defense Final ครับแล้วมาคูณกับ Damage Reduct ที่หักลบค่าเพนแล้วครับเอาไปคุยกับ Damage Change เช่นพวก Elemental Coefficient นะครับเอาไปคูณกับ Refine Damage Reduct ครับแล้วไปคูณกับการบวกลบ Damage Increase กับค่า Damage ระยะครับและการ Reduct Damage ระยะครับหลังจากนั้นค่อยเอาไปคูณกับ Width อีกทีฟังแล้วงงใช่ไหมครับแชมป์ก็งงครับเราไว้มาเจาะลึกกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับว่าค่า Pen ค่า Damage Reduct ค่า Refine Damage Reduct ต่างๆเนี่ยมันมีผลอย่างไรต่อการ Read Damage นะครับรอติดตามนะครับกลับมาที่จุดเดิมกันก่อนครับว่าค่า Ignore Defense หรือค่าเจาะเกราะของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันไปหักล้างค่า Defense ตรงไหนครับมันไปหักล้างค่า Defense Final ครับคือ Defense ส่วนแรกครับค่าตรงนี้นะครับถ้าเราจะหักลบตัวคูณตรงนี้ไปได้ Damage Final ของเราก็จะแรงขึ้นนั่นเองครับโดยค่า Defense Final เนี่ยถ้าเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่ามันมาจาก2ส่วนครับตามโค้ดที่เห็นนี้นะครับคือค่า Defense จากเกราะนะครับและค่าเปอร์เซ็นต์ Defense ครับและค่าจาก Width ครับดังนั้นเรามาแปลงให้เป็นภาษาคนนะครับ Defense Final เนี่ยมันคืออะไรมันมี3ส่วนที่สำคัญครับ1คือ Real Defense ครับคือค่าตัวเลข Defense จริงๆของเพื่อนๆที่โชว์อยู่ในค่า Status ครับ 9,000 บ้าง 10,000 บ้าง 11,000 บ้างแตกต่างกันไปตามบิลตัวละครของเพื่อนๆนะครับแล้วเราจะมาคูณกับค่าที่2ครับคือ1บวก Defense เปอร์เซ็นต์บวก PVP Reduct ครับแล้วเราจะมาหักลบกับค่า Ignore Defense ของเราครับพอเราหักลบแล้วเหลือเท่าไหร่เราจะมารวมกับ Defense ที่ได้จาก Width และ Defense จาก Width คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับเอามาบวกกับ PVP Reduction อีกรอบครับโดย PVP Reduction เนี่ยคือ 20% ครับหมายความว่า Defense ของผู้เล่นต่างๆในระบบ PVP จะเพิ่มขึ้นมา 20% ครับถ้าเราดูจากสมการนี้นะครับเราจะต้องดันค่า Ignore Defense ของเราให้ลบค่าเปอร์เซ็นต์ Defense ในส่วนแรกนี้ให้หมดคือค่าในแถวที่2เนี่ยนะครับให้มันติดลบครับแล้วมันติดลบแล้วมันจะไปลบส่วนที่เหลือในส่วนที่3คือ Defense ที่ได้จาก Width ที่เหลืออีกประมาณ 20% ครับดังนั้นสมมุติว่าตัวละครที่มี Defense ราวๆ 100% เนี่ยเราต้องใช้ค่า Ignore Defense ต่ำๆคือ 220% นั่นเองครับในการจะหักล้าง Defense ของศัตรูในส่วนนี้ให้หมดและเวลาเราคำนวณ Damage ของเราDamage จะได้ไม่โดนหักล้างจาก Defense Final หรือ Defense จากเกราะป้องกันตรงนี้ครับถ้าเรากลับไปที่สมการ Damage นะครับเราจะพบว่า Ignore Defense จะ negate ค่า Defense ออกไปตรงนี้ทั้งหมดจากสมการครับให้เหลือคิดแค่ค่า Defense พื้นฐานเพียวๆไม่มีตัวคูณใดๆครับแต่อย่างไรก็ตามการคำนวณ Damage มันมีค่าอื่นๆอีกนะครับที่โชว์บนจอเลยครับทำให้การทดสอบ Damage ในแต่ละครั้งอาจได้ไม่เท่ากันเพราะตัวละครเนี่ยมีค่าพวกนี้แตกต่างกันไปนั่นเองครับนอกไปจากนี้นะครับการพิจารณาดันค่า Ignore Defense เนี่ยถ้าเพื่อนๆต้องดันสูงๆแต่แลกมากับค่าเซตัสอื่นเช่นค่าเพนค่า Damage Increase หรือ Damage ธาตุอาจคุ้มหรือไม่คุ้มก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับตัวละครของเพื่อนๆครับซึ่งผมจะไปสรุปในส่วนต่อๆไปอีกทีครับว่าเพื่อนๆจะพิจารณาเลือกกันอย่างไรดีถ้ากลับมาที่ค่า Ignore Defense อีกรอบนะครับตามทฤษฎีและสูตรคำนวณเนี่ยมันเป็นไปได้เลยครับที่จะลบ Defense ตรงนี้ให้หมดเกลี้ยงเลยครับแต่ค่า Ignore Defense ที่เราควรลงทุนเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่แลกมากับ Damage ที่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่กันแน่ที่คุ้มนะครับช้ำจะเลยมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ชมกันครับวิธีในการทดสอบนะครับช้ำจะวางแผนทำการทดสอบครับโดยใช้อาชีพ Rune Master นะครับหรือไนท์นั่นเองครับช้ำดันค่า Ignore Defense ให้ได้ราวๆ 350% นะครับซึ่งตามทฤษฎีแล้วมันสูงมากๆเลยครับสูงจนสามารถเนเกตค่า Defense Final ได้หมดแน่ๆโดยใช้อุปกรณ์ตามที่แสดงเลยนะครับเราจะได้ Ignore Defense ประมาณ 352% เลยครับหลังจากนั้นก็วางแผนโดยละเอียดเลยครับค่อยๆลดค่า Ignore Defense ไปทีละนิดครับทีละ 2-3%
แล้วนำตัวแชมป์นะครับไปตีตัวละครเพื่อนๆครับที่ยืมมาทดสอบครับแชมป์ทดสอบกับ2ตัวละครนะครับคือตัวละครพระครับสายซับถึกฟูลบัฟครับดีเฟนส์ราวๆ 11,100 และดีเฟนส์เปอร์เซ็นต์ราวๆ 168% นะครับกับอีกตัวละครหนึ่งคือตัวละครสายดาเมจโจมตีปกติครับดีเฟนส์ราวๆ 9,600 ดีเฟนส์เปอร์เซ็นต์ประมาณ 101% นะครับหลังจากนั้นจะทำการทดสอบในแมป PVP 66 ครับเพื่อให้มีค่า PVP Reduct นะครับหลังจากนั้นครับก็จะตีเปลี่ยนของตีเปลี่ยนของไปเรื่อยๆครับเพื่อให้ลดค่า Ignore Defense เรื่อยๆนะครับจากตั้งต้นที่ 350% ลดลงไปเรื่อยๆจนถึงราวๆ 150% ครับและทุกครั้งที่ตีนะครับแชมป์ก็จะมาจดดาเมจใน Spreadsheet ครับใน Spreadsheet ครับจะแปลงค่าดาเมจจริงให้เป็นค่าดาเมจเปอร์เซ็นต์ครับโดยเทียบกับดาเมจแรกสุดที่ตั้งไว้นะครับที่ Ignore Defense 350% เนี่ยถือว่าเป็น 100% ครับบอกเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่ทรมานสุดๆเลยครับเพราะมันทำอย่างยาวนานมากๆแต่เพื่อสนองความอยากรู้อยากเห็นเราทำได้ครับก็ลด Defense จาก 250% จนเหลือ 150% นะครับหลังจากนั้นพอบันทึกเสร็จแล้วก็นำมาพล็อตเป็นกราฟครับเพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆเลยครับว่าค่า Ignore Defense ต่างๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ดาเมจของตัวละครที่ทำได้เนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับเอาละครับเรามาดูกันเลยครับในส่วนของดาเมจที่ทำได้นะครับในแต่ละค่า Ignore Defense นั้นแสดงดังกราฟนี้เลยครับโดยแกน x ครับหรือแกนแนวนอนคือค่า Ignore Defense หรือค่าเจาะเกราะนะครับที่ลดลงเรื่อยๆครับจาก 310% ลงไปถึง 150% ครับและแกน y หรือแกนแนวตั้งนะครับคือดาเมจที่ทำได้ในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์นะครับทำไมทำแค่ 310% เหตุผลก็ตามรูปเลยครับเพื่อนๆจะเห็นว่าค่า Ignore Defense ที่สูงเกินกว่าความจำเป็นไปแล้วดาเมจจะไม่เพิ่มขึ้นเลยครับซึ่งดาเมจที่ค่า Ignore Defense ที่ 350% และ 310% นั้นไม่แตกต่างกันเลยครับและจะเท่ากันไปตลอดจนดาเมจค่อยๆเริ่มลดลงเล็กน้อยครับเมื่อค่า Ignore Defense เริ่มเข้าใกล้ 230% ครับถ้ามาดูจุดที่ดาเมจต่ำสุดในการเทสนี้เลยครับคือ Ignore Defense ราวๆ 150% นะครับคือดาเมจสุดท้ายจะหายไปถึง 20% เลยครับดาเมจสุดท้ายนี่คือ Final Damage เลยนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยครับดาเมจจะหายไปราวๆ 15% ครับที่ Ignore Defense จุดต่อมาครับคือ 180% ครับและดาเมจ 100% ที่เพื่อนๆจะทำได้เนี่ยจะหายไปราวๆ 10% ครับถ้า Ignore Defense ของเพื่อนๆทำได้ราวๆ 197% ครับและจะหายไปอีกราวๆ 5% ครับที่ Ignore Defense 210% เมื่อเทียบกับ Ignore Defense สุดๆเลยนะครับดังนั้นค่าที่ดีที่สุดของค่า Ignore Defense คือ 225% นั่นเองครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสามารถดันค่า Ignore Defense ถึง 225% ได้เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถ negate Defense Final ของฝ่ายตรงข้ามได้หมดครับและค่า Ignore Defense ที่เกินกว่านั้นจะไม่แสดงผลแล้วครับไม่มีดาเมจเพิ่มขึ้นอันนี้คือกราฟที่ออกมาจากการเทสตัวละครสายดาเมจปกติครับแต่ถ้าเราเทสกับตัวละครที่เป็นสายซับถึกบัฟครบๆนะครับผลจะออกมาแตกต่างกันพอสมควรเลยครับดังกราฟนี้เลยครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าดาเมจเส้นด้านบนคือการโจมตีเข้าไปที่สายป้องกันถึกๆค่า Ignore Defense ก็เริ่มลดลงที่ 225% เช่นเดียวกันครับแต่จะลดลงไปสุดๆราวๆแค่ 5% เท่านั้นเองที่ค่า Ignore Defense 150% ครับเนื่องจากค่า Ignore Defense ไม่ใช่ค่าสเตตัสเพียงอย่างเดียวที่นำมาคำนวณลดดาเมจครับมันมีค่าจากอย่างอื่นด้วยที่ไม่ได้กล่าวถึงในคลิปนี้ครับดังนั้นถ้ามองกราฟนี้เพื่อรีดดาเมจให้สุดๆและค่าสายซับจำเป็นมากๆเลยครับที่สายดาเมจการดัน Ignore Defense ถึง 225% เป็นสิ่งจำเป็นครับเพื่อเพื่อนๆสามารถรีดดาเมจได้สูงสุดนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามต้องคิดให้ดีๆนะครับว่าการเทรดออฟหรือการแลกกับค่าเซตัสอื่นเพื่อเอามาทำค่า Ignore Defense เพียงอย่างเดียวเนี่ยคุ้มกันหรือไม่กับราวๆ 5% ของดาเมจที่เพิ่มขึ้นมาจากการโจมตีตัวละครสายซับครับซึ่งเราจะกล่าวถึงในพาร์ทถัดๆไปนะครับเอาละครับมาถึงส่วนต่อไปนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการหาค่า Ignore Defense ที่สูงถึง 225% เราจะหาค่าตรงนี้ได้จากไหนบ้างจริงๆมันไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นนะครับเนื่องจากค่า Ignore Defense สามารถหามาได้จากหลายๆแหล่งมากๆครับในคลิปนี้ค่า Ignore Defense หลักๆที่คุ้มกับการทำหามาจากไหนได้บ้างที่คุ้มค่าทำแล้วได้เป็นกอบเป็นกำนะครับไม่นับพวกหมวกที่ใส่แล้วได้ค่า Ignore Defense แต่ไม่ได้ใช้จริงนะครับมันจะประกอบไปด้วยกันทั้งหมด5ส่วนหลักๆครับได้แก่1 Mola Coil Enchant หรือ Off Mail นั่นเองครับที่เราได้ Off Mail แถว4แล้วจะได้ค่าเจาะเกราะครับ
2. อุปกรณ์สวมใส่ต่างๆที่ให้ค่า Ignore Defense กับค่าอื่นๆแล้วคุ้มลงทุนครับในคลิปนี้แชมป์จะขออนุญาตไม่พูดถึงอุปกรณ์สวมใส่ที่ทำให้เราไม่สนค่า Defense นะครับเช่น Ivory Lance นะครับเพราะมันไม่มีใครใช้จริงหรอกครับดังนั้นจะขออนุญาตพูดถึงของที่เพื่อนๆใช้ในการโจมตีผู้เล่นด้วยกันเองเช่นใน PVP 66 หรือ Guild War เป็นหลักนะครับ 3. Icer Monument ครับหรือระบบรูนเก่า 4. Attribute Rune หรือรูนเม็ดเล็กครับและ 5. การ์ดหรือส่วนอื่นๆนะครับเช่นสัตว์เลี้ยงครับเรามาดูส่วนแรกกันเลยนะครับคือ Mola Coin Off Mail ครับเมื่อเรา Off Mail แล้วนะครับเราจะสุ่มค่าขึ้นมา3ค่าใช่ไหมครับและเมื่อ2ใน3ค่านั้นเป็น Strength กับ Attack จะเกิดผลแถวที่4ขึ้นมาครับคือ Morale หรือค่าเจาะเกราะครับและมี4 level ตั้งแต่ Morale 1คือได้ค่าเจาะเกราะมาที่ 5% ครับไปจน Morale 4นะครับได้ค่าเจาะเกราะที่ 20% ครับเรามาดูอุปกรณ์สวมใส่กันบ้างครับว่าส่วนไหนที่มีโอกาสสุ่มได้ Off Morale หรือ Off เจาะเกราะนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ส่วนครับคือเกราะอาวุธหน้าแล้วก็หลังครับซึ่งเราสุ่มได้ทั้งขั้น4ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจะได้ค่าเจาะเกราะเพิ่มมาเลยถึง 80% ครับและในแพทปัจจุบันนะครับของเงาส่วนเกราะเราจะสามารถได้ Off Morale ขั้น4เช่นเดียวกันครับเราจะได้เจาะเกราะเพิ่มมาอีกถึง 6% ครับทำให้ณแพทปัจจุบันครับเราสามารถได้ค่าเจาะเกราะจาก Off Mail อย่างเดียวสูงถึง 86% เลยครับในส่วนที่2นะครับหรืออุปกรณ์สวมใส่ครับในส่วนนี้จะขออนุญาตแนะนำให้ค่าเจาะเกราะของเพื่อนๆพิจารณากันครับว่าจะเลือกค่าเจาะเกราะจากชิ้นไหนไม่เอาเจาะเกราะจากชิ้นนี้เลือกชิ้นอื่นแทนได้ไหมอะไรดีกว่ากันอะไรดาเมจมากกว่ากันเช่นเทียบโลเทียบเกราะเทียบประดับให้ค่าอื่นแทนเจาะเกราะอันไหนดีกว่ากันดาเมจดีกว่าฉันจะขอพูดถึงในส่วนถัดไปนะครับในส่วนนี้จะแนะนำอุปกรณ์สวมใส่ที่ให้ค่าเจาะเกราะแก่เพื่อนๆนะครับเริ่มที่ส่วนแรกเลยครับคือ Off Hand ครับโล่เจาะเกราะหรือ Vicious Wound ครับที่ทำให้เราได้ค่าเจาะเกราะจากโล่ 36% ครับบวกกับ Random Attribute เจาะเกราะสูงถึง 30% ทำให้รวมๆกันแล้วเนี่ยโล่นี้ให้ค่าเจาะเกราะสูงถึง 66% ครับโล่นี้จึงเหมาะกับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มดันค่าเจาะเกราะครับพอชิ้นเดียวทำให้ค่าเจาะเกราะของเพื่อนๆเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดถึง 66% เลยครับแต่โล่นี้อาจไม่เหมาะกับหลายๆอาชีพเพราะดาเมจจากค่าอื่นๆหายเยอะครับและถ้าพาสซีฟจากโล่บางท่าไม่แสดงผลครับดังนั้นจะใช้โล่นี้เพื่อนๆต้องพิจารณาดีๆนะครับในส่วนของเงาที่เป็นออฟแฮนด์นะครับจะมีอยู่1ชิ้นครับคือกำไลโลซาที่นับแพทปัจจุบันครับกำไลโลซาจะให้ค่า Ignore Defense อีกถึง 15.3% ครับส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนเกราะครับก็ชิ้นนี้เลยครับ Curse Armorจะทำให้เพื่อนๆได้ค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้นมาถึง 16% ครับและถ้า Random Attribute ได้เป็นเพนเนี่ยก็จะได้เพนสูงถึง 15% เลยครับในส่วนเกราะเงาไม่มีชิ้นเจาะเกราะไหนที่แนะนำนอกไปจากชิ้นนี้เลยครับผ้าคลุมครับก็มีอันเดียวเลยครับคือ Lady Pordon ครับอันนี้บังคับเลยครับเพราะเราได้ค่าเจาะเกราะครับหรือ Ignore Defense ถึง 24% และ Random Attribute เป็น Skill Damage สูงถึง 12% ครับทำให้ผ้าคลุมโบราณเนี่ยมีชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลยครับที่แนะนำผ้าคลุมเงาก็เช่นเดียวกันครับมีชิ้นเดียวครับคือคลุมอลิสหรือไวดุกแมนโตครับและแพทปัจจุบันครับถ้าเราเอาไปใส่คลุมนะครับได้ 30% เนี่ยนะครับเราจะได้ค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้นมาอีกถึง 8.4% ครับในส่วนของรองเท้านะครับรองเท้าโบราณที่นิยมกันเนี่ยคือ Rune Memorial และ Dominator War Boost ครับซึ่งทั้ง2ชิ้นนี้ไม่มีค่าเจาะเกราะให้นะครับเลยจะมีของเงาแค่ชิ้นเดียวครับที่มีค่าเจาะเกราะให้เพื่อนๆครับคือรองเท้าหมายาย Little Fairy Slipper ครับที่เมื่อบวก 8 ขึ้นไปแล้วเพื่อนๆจะได้เจาะเกราะเพิ่มมาอีก 1.3% เมื่อใส่เป็นของเงาครับในส่วนของประดับนะครับจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งครับที่ให้ค่าเจาะเกราะครับคือประดับ Origin of Void ครับที่ทำให้เราได้เจาะเกราะเพิ่มอีกชิ้นละ 9% 2 ชิ้นครับรวมๆแล้วจะได้ 18% นะครับในส่วนของอาวุธครับแล้วแต่ชิ้นเลยครับว่าชิ้นไหนให้ค่าเจาะเกราะไหมเช่นค้อนทอนะครับ Last Twilight ที่บวก 15 จะได้ค่าเจาะเกราะอีก 15% ครับในขณะที่ดาบธนาทอสครับไม่ให้ค่าเจาะเกราะเลยครับดังนั้นฉันไม่ขอคิดค่าเจาะเกราะนะครับเวลาเอาเจาะเกราะมาจากอาวุธครับเพราะมันขึ้นอยู่กับอาชีพเพื่อนๆใช้ครับในส่วนของฝั่งขวานะครับได้แก่หัวหน้าปากหลังหางอย่าหาทำค่าเจาะเกราะนะครับมีค่าอื่นที่ดีกว่าคุ้มกว่าในส่วนฝั่งขวาครับในส่วนของมิลเลอร์ครับมันก็จะมีมิลเลอร์อยู่ชิ้นหนึ่งครับที่ทำให้เราได้ค่าเจาะเกราะที่สูงมากนั่นคือ Chieftain's Axe ครับที่บวก 15 จะให้ค่าเจาะเกราะเพิ่มมาถึง 30% ครับแต่อย่างไรก็ตามครับมิลเลอร์อาวุธเนี่ยนะครับเอาหาค่าอื่นดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเพนตีคนมาดูน่าสนใจกว่าเอาเจาะเกาะ 30% แน่นอนครับ
ดังนั้นครับ Best Possible จากอุปกรณ์สวมใส่คือคิดแค่อุปกรณ์สวมใส่เลยนะครับคือ 149% ครับเป็น Maximum ที่เราหาได้นะครับหากบวกกับของ Miller อีก 30% คือ Shepton Act เนี่ยจะทำให้เราได้เจาะเกาะรวมสูงถึง 179% เลยครับในส่วนที่3นะครับคือระบบรูนเก่าครับ Iser Monument นั่นเองครับในพวกอาชีพสายกายภาพครับจะมีรูนที่ช่วยให้เราได้ค่า Ignore Defense เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเช่นอาชีพทอ Iser Monument จะให้ค่า Ignore Defense อยู่ที่ 15% ครับอาชีพธนาทอสจะได้ค่า Ignore Defense ที่ 18% ครับอาชีพวาคิลี่ได้ Ignore Defense 17% ครับในขณะที่อาชีพพ่อค้าได้เพียง 3% ครับดังนั้นเพื่อนๆอย่าลืมอัพกันนะครับและส่วนต่อมาส่วนที่4คือระบบรูนใหม่ครับรูนเม็ดเล็กครับจะมีรูนเล็กอยู่ชิ้นหนึ่งครับที่ทำให้เพื่อนๆได้ค่า Ignore Defense เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาคือรูน Armor Breaking ครับเป็น ATK รูนหรือรูนแดงนะครับรูนนี้จะช่วยให้เพื่อนๆได้ค่า Ignore Defense เพิ่มขึ้นอีก 12% ครับและ Refine ATK นะครับอีก70หน่วยครับและส่วนสุดท้ายนะครับคือการ์ดและส่วนอื่นๆเช่นสัตว์เลี้ยงครับการ์ดที่ช่วยให้เพื่อนๆได้ค่าเจาะเกราะเนี่ยมีเยอะนะครับแต่เนื่องจากการ์ดมีการ์ดอื่นๆเพื่อใส่และสำคัญกว่าการได้ค่าเจาะเกราะมากครับการ์ดที่ได้ค่าเจาะเกราะจึงไม่เป็นที่นิยมกันเท่าไหร่ครับเช่นการ์ดมินิบอส Maple Fairy ครับที่ทำให้เราได้เจาะเกราะเพิ่มขึ้นมา 20% ครับหรือการ์ด Moonak Down ที่ทำให้เราได้ค่า Ignore Defense เพิ่มขึ้นมาอีก 15% ครับก็ไม่แนะนำครับไม่ค่อยคุ้มกับสล็อตที่ใส่การ์ดเสียไปเปล่าๆครับการ์ดที่ได้ค่า Ignore Defense ที่สำคัญมากๆและแนะนำมีใบเดียวเลยครับคือ Dark Seren MVP ครับDark Seren MVP นอกจากได้สกิล Lord Aura Level 5 ที่ทุกคนสายดาเมจใฝ่ฝันแล้วนะครับยังตีขนาดกลางแรงขึ้นอีก 20% และค่าเซตัสทุกอย่างบวก 10% และถ้าเพื่อนๆสามารถดันให้สามารถตีขนาดกลางเกิน 50% ครับจะได้ค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้นมาถึง 50% ครับการ์ดใบนี้จึงเป็นการ์ดใบเดียวที่แนะนำสำหรับการหาค่าเจาะเกราะครับในส่วนอื่นๆที่ได้ค่า Ignore Defense นะครับเช่นสัตว์เลี้ยง Drakeที่ได้ค่า Ignore Defense 5-10% แล้วแต่ว่าเพื่อนๆทำตามเงื่อนไขได้หรือไม่หรือ Removal ที่ได้ค่าเจาะเกราะเพิ่มอีก 6% ไม่แนะนำนะครับเพราะสัตว์เลี้ยงตายง่ายมากๆเลยครับทำให้ค่า Ignore Defense แกว่งครับตอนนี้นะครับถ้าเราพิจารณาจากค่าเจาะเกราะต่างๆที่เราหามาได้เราจะพบว่าเราสามารถหามาได้จากโมโลคอย Enchant หรือ Off Mail ได้ 86% ครับอุปกรณ์สวมใส่ได้อีก 149% ครับฉันไม่ขอนับ Shepton Act นะครับเพราะว่ามีดเพนดีกว่าเยอะครับIser Monument อีก 12% ATK Rune อีก 12% การ์ดอื่นๆเช่น Seren MVP อีก 50% ครับดังนั้น Best Possible ที่ทำได้นะครับโดยยังเป็นบิลที่เล่นได้อยู่เราจะดันค่า Ignore Defense ได้สูงถึง 342% เลยครับถ้าเราใส่ Seren MVP พร้อมShepton Act นะครับใส่เป็น Miller ครับแต่ถ้าเราไม่ใส่ Shepton Act เป็น Miller นะครับ Best Possible ของเราถ้าใส่ Seren MVP จะอยู่สูงถึง 312% อยู่ดีครับและถ้าเพื่อนๆไม่มี Seren MVP นะครับ Best Possible ของเพื่อนๆครับก็ยังสามารถดันได้สูงถึง 262% อยู่ดีซึ่งเกินค่าลิมิตของ Ignore Defense ที่ทำดาเมจได้เลยนะครับแต่ในชีวิตจริงครับเพื่อนๆไม่สามารถดันแต่ค่า Ignore Defense เพื่อเพิ่มดาเมจได้ครับมันมีค่าอื่นๆที่ต้องพิจารณาด้วยเช่นค่าเพนดาเมจเปอร์เซ็นต์ ATK เปอร์เซ็นต์นะครับที่ค่าพวกนี้เมื่อเลือก Ignore Defense แล้วเราจะเสียค่าพวกนี้ไปครับเราต้องมาดูกันในส่วนถัดไปนะครับว่าเราจะเลือกอุปกรณ์หรือออฟอะไรยังไงดีเพื่อเหมาะสมกับบิลตัวละครเพื่อให้ดาเมจสูงสุดครับเอาละครับตอนนี้เรามีข้อมูลที่สำคัญอยู่2ส่วนแล้วนะครับคือ1เรารู้แล้วครับว่า Ignore Defense ที่ช่วยให้ดาเมจเราขึ้นได้สูงสุดและคุ้มที่สุดเนี่ยคือ 225% ครับซึ่งเมื่ออัพมากไปกว่านี้แล้วดาเมจของเพื่อนๆจะไม่ขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น Max ณแพทปัจจุบันคือ 225% ครับและ2เราสามารถดันค่า Ignore Defense ให้ตัวละครของเรายังเล่นได้เนี่ยนะครับได้สูงถึง 262% ไปจนถึง 342% เลยครับซึ่งเกินจุดสูงสุดของค่าดาเมจที่เพิ่มขึ้นจากการดันค่า Ignore Defense แล้วนะครับดังนั้นมันจะมีอุปกรณ์และออฟแมวที่สำคัญอยู่5ชิ้นครับที่จำเป็นต้องมาคิดกันว่าจะเอาอุปกรณ์หรือออฟเพื่อ Ignore Defense หรือค่าอื่นๆกันดีครับมาดูส่วนแรกเลยครับ1คือออฟแฮนด์หลักครับว่าเพื่อนๆจะใส่เป็นโล่มีดเจาะเกราะนะครับหรือ Witched Wound ครับหรือโล่มังกร Dragon Slayer ครับการที่พิจารณาออฟแฮนด์หลักชิ้นนี้นะครับอันแรกเลยมันขึ้นอยู่กับอาชีพของเพื่อนๆด้วยนะครับเช่นถ้าเราเล่นวาคิลี่ยังไงก็ต้องบังคับใส่โล่ Dragon Slayer ครับที่ทำให้วาคิลี่ได้พาสซีฟจากท่า Justice Aura ที่เมื่อถือโล่จะมีโอกาส 50% ที่จะ Immune Damage เลยนะครับซึ่งไอตัว Off Hand Witched Wound เนี่ยนะครับไม่สามารถให้ได้เพราะมันไม่ใช่โล่ครับนอกไปจากนี้ครับ
โล่ Dragon Slayer เนี่ยจะให้ค่าโจมตีใกล้เนี่ยสูงสุดถึง 18% และ Random Attribute ของโล่เนี่ยเป็น Physical Damage อีก 18% ทำให้โล่ Dragon Slayer เนี่ยที่จะเป็นโล่บังคับของสายกายภาพเลยครับแต่มาเทียบกับโล่เจาะเกราะอื่นๆนะครับ Visit Wound จะทำให้เราได้ค่าเจาะเกราะจากโล่ 36% บวกกับ Random Attribute นะครับที่สูงถึง 30%ทำให้รวมกันแล้วโล่นี้ให้ค่าเจาะเกราะถึง 66% โล่นี้จึงเหมาะกับเพื่อนๆที่ค่าเจาะเกราะน้อยมากๆไม่มีออฟแมวเจาะเกราะเพิ่งเริ่มดันค่าเจาะเกราะครับเพราะทำให้ค่าเจาะเกราะของเพื่อนๆเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดแต่นั่นแหละครับมันไม่เหมาะกับหลายๆอาชีพอยู่ดีเพราะดาเมจจากค่าอื่นๆหายเยอะครับดังนั้นในส่วนของโล่ใช้โล่กระดูกภาษีดีกว่าเยอะครับเพื่อให้ได้ดาเมจที่สูงกว่ามากๆครับในส่วนที่2นะครับออฟแฮนด์ของเงาครับจะใส่กำไลโลซ่าหรือ Skull Bracer หรือมือมารดีครับจริงๆ2อันนี้ภาษีดีทั้งคู่นะครับมาดูค่าสเตตัสที่ได้กันก่อนครับในแพทปัจจุบันถ้าใส่เป็นของเงากำไลโลซ่าจะให้ค่า Strength ที่ 3.6 Max HP 840 Ignore Depth รวมทั้งหมด 15.3% และให้ค่า Attack นิดๆหน่อยๆราวๆ40 ATK และ 0.9% Attack นะครับในขณะที่ Skeleton Bracer จะให้ค่า Strength 2.4 Max HP 840 SP 75 Melee Attack รวมอีก 6.9% ครับและถ้าเพื่อนๆใช้สกิลโจมตีเดี่ยวมีโอกาส 15% ที่การโจมตีครั้งต่อไปจะแรงขึ้น 30% ครับเอาจริงๆนะครับถ้าเทียบกันคือเลือกเอาว่าเพื่อนๆจะเอา 15% Ignore Defense ครับหรือ Melee Attack 6.9% ครับแล้วแต่เลยครับได้ทั้ง2อันและแถมออปชั่น5นะครับหรือขั้น5ในแพทต่อๆไปนะครับก็น่าสนใจทั้งคู่ครับโดยโลซ่าครับเมื่อเราโจมตีจะได้ HP Shield ที่ 15% อยู่ 6 วินาทีและจะมีคูลดาวน์อยู่ 10 วินาทีครับในขณะที่ Skeleton Bracer นะครับเมื่อ HP เราเกิน 90% ครับดาเมจที่ทำให้เราตายในทีเดียวจะทำให้เราไม่ตายเลือดเราจะเหลือ1และเติม HP 10% มีคูลดาวน์30 วินาทีครับโดยสรุปถ้าเพื่อนๆเจาะเกราะไม่พอยังไงก็ต้องกำไรโลซ่าครับเพราะให้เจาะเกราะสูงถึง 15.3% แต่ถ้าเพื่อนๆเจาะเกราะพอแล้ว Skull Bracer ค่อนข้างจะมีภาษีที่ดีกว่าครับเนื่องจากเพิ่มดาเมจตีใกล้อีก 6.9% ครับในส่วนที่3นะครับส่วนเกราะครับระหว่าง Curse Armor ที่ให้ค่า Ignore Defense และ Dragon Blood Armor หรือเกราะมังกรทั้ง2เกราะจะได้รับค่า Status เหมือนกันนะครับคือ15 Strength 15 Dex HP 3,500 เท่ากันเลยครับแต่ถ้าเราคิด Random Attribute ที่ดีที่สุดของ2เกราะนี้ด้วยจะต่างกันครับตรงที่ Curse Armor เพื่อนๆจะได้เจาะเกราะที่ 16% Attack 20%และ Random Attribute ที่สำคัญคือ Pen 15% ซึ่งค่านี้จำเป็นมากๆต่อการตีผู้เล่นเทียร์สูงๆและค่า Pen ค่อนข้างหายากครับในขณะที่ Dragon Blood Armor เพื่อนๆจะได้ Physical Damage สูงถึง 18% และออฟที่น่าสนใจคือออฟโจมตีขนาดกลาง 20% ครับโดยรวมครับเจาะเกราะ Curse Armor จะมีภาษีดีกว่าเนื่องจากได้ค่า Pen ถึง 15% ด้วยซึ่งค่านี้จำเป็นมากๆต่อการตีผู้เล่นเทียร์สูงๆที่ค่าป้องกันและรีดักสูงๆครับแต่หากเพื่อนๆต้องการค่าโจมตีขนาดกลางเพื่อทำคอมโบกับการ์ดเซเลน MVP เกราะ Dragon Blood ก็จะดีกว่าครับดังนั้นเกราะ2อันนี้ค่อนข้างสูสีครับเลือกตามใจชอบได้เลยครับในส่วนต่อมาครับคือส่วนประดับครับมีประดับอยู่ชิ้นหนึ่งที่ให้ค่าเจาะเกราะครับคือ Origin of Void ครับจะให้ค่าเจาะเกราะบวก 9% ครับ Strength 8 Dex 8และมี Random Attribution หรือ Opsum นะครับคือ Physical Damage 4.5% ครับแต่เมื่อเราเทียบประดับเจาะเกราะนะครับกับประดับอีก2ชิ้นครับคือ Steel Ambition ที่ได้ Strength 12 Melee Attack 9% Off แฝงเป็น Physical Damage 4.5% จะเห็นว่า Steel Ambition ดีกว่าเยอะเลยครับและถ้าเทียบกับอีกอันครับคือ Diamond Earring ครับที่ได้ค่า Physical Attack อีก160หน่วยนะครับ Critical 20แต่ Off แฝงของมันคือ Pen 4.5% นะครับซึ่งอันนี้ภาษีดีกว่าประดับเจาะเกราะ Origin of Void มหาศาลครับดังนั้นประดับนะครับขออนุญาตไม่แนะนำประดับเจาะเกราะนะครับใช้ประดับอีก2อันที่แชมป์นำเสนอไปน่าสนใจกว่าเยอะครับส่วนจะใช้ประดับอะไรถ้าเน้นตีคนครับ Diamond Earring นี่คือสุดครับเพนนี่คือจุกๆเลยครับแต่ถ้าเน้นลงดันล่าบอส PVE นะครับก็ Steel Ambition ครับดาเมจเน้นๆครับในส่วนสุดท้ายครับที่ตัดสินใจยากหน่อยคืออาวุธครับว่าอาวุธเนี่ยเราจะเอาออฟโมรัลหรือออฟเจาะเกราะหรือออฟชาร์ปเบดออฟตีใกล้ดีกว่ากันครับการเลือกออฟแมวใส่อาวุธนะครับต้องพิจารณาจากค่าเจาะเกราะปัจจุบันของเพื่อนๆเป็นหลักครับถ้าเราสังเกตกราฟดาเมจที่ได้รับจากค่าเจาะเกราะดีๆเนี่ยจะเห็นว่าในช่วงที่เราไม่มีค่าเจาะเกราะนั้นเจาะเกราะ20จะให้ค่า Final Damage เพิ่มขึ้นมาถึง 5% เลยครับ
แต่ถ้าเพื่อนยิ่งดันเจาะเกราะนะครับจาก200ไป220ได้เนี่ย Final Damage เนี่ยจะแรงขึ้นถึง 10% เลยครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆเจาะเกราะไม่ถึง220ยังไงออฟเจาะเกราะในอาวุธก็ดีกว่าครับแต่ถ้าเพื่อนๆทำเจาะเกราะให้ได้ราวๆ210ใกล้ๆ220แล้วออฟดีใกล้ภาษีจะดีกว่าครับเพราะดาเมจจะรุนแรงกว่าดังนั้นวิธีการเลือกออฟในอาวุธนะครับจะขึ้นอยู่กับค่าเจาะเกราะของเพื่อนๆเป็นหลักครับถ้าเพื่อนๆสามารถหาค่าเจาะเกราะได้น้อยกว่า 200% ยังไงออฟโมเรลหรือออฟเจาะเกราะก็ดีกว่าครับแต่เพื่อนๆสามารถดันค่าเจาะเกราะให้เกิน 210% ขึ้นไปเนี่ยยังไงออฟดีใกล้ก็ดีกว่าครับทั้งหมดที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับก็คือการเจาะลึกค่า Ignore Defense ค่าเจาะเกราะซึ่งเป็นค่าที่จำเป็นมากต่อการรีดดาเมจตัวละครของเพื่อนๆให้มีดาเมจที่ดุดันที่สุดครับโดยแชมป์ได้กล่าวถึงตั้งแต่ Ignore Defense ทำงานอย่างไรการอัพค่านี้กับค่าดาเมจอื่นๆเป็นอย่างไรจะหาค่า Ignore Defense ได้จากไหนบ้างรวมไปถึงการเลือกอุปกรณ์สวมใส่ที่เหมาะสมกับดาเมจที่จะได้ครับหากเพื่อนๆยังไม่แน่ใจงงๆหรือติดตรงไหนย้อนกลับไปดูได้ในพาร์ทต่างๆตาม Time Stamp ด้านล่างนะครับในส่วนของคำอธิบายคลิปจะมี Time Stamp ที่กดแล้วจะกลับไปที่หัวข้อนั้นๆให้เพื่อนๆทำความเข้าใจกันอีกรอบครับหลังจากแชมป์รีวิวจนจบก็มาถึงข้อสรุปสำคัญ3ข้อครับที่จำเป็นต่อการพิจารณาปรับบิลด์ของตัวละครเพื่อนๆครับ 1. นับแพทปัจจุบันครับค่า Ignore Defense ที่เหมาะสมที่สุดและดาเมจไปตันอยู่ตรงนั้นก็คือ 225% ครับและยิ่งใกล้ค่านี้เท่าไหร่ดาเมจที่เพิ่มขึ้นกับการลงทุนที่ค่า Ignore Defense จะยิ่งคุ้มค่ามากขึ้นเท่านั้นครับเช่นจาก Ignore Defense ที่200ดันขึ้นไป220เพื่อนๆจะได้ Final Damage ขึ้นมาถึง 10% ครับในขณะที่หากเราดันค่า Ignore Defense ไป20หน่วยเช่นเดียวกันครับจาก 180% ไป 200% เพื่อนๆจะได้ค่า Final Damage เพิ่มขึ้นมาราวๆ 5% เท่านั้นเองครับดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องดันค่า Ignore Defense ให้เข้าใกล้ 225% มากที่สุดครับ 2. ถ้าเราจะพิจารณาค่า Ignore Defense ให้เหมาะสมกับตัวละครเราอย่างไรดีจึงจะเป็นค่าเป้าหมายที่เหมาะสมแชมป์ขอแบ่งเป็น 3 กรณีนะครับ 1. ถ้าเพื่อนๆเป็นตัวละครที่ดันดาเมจได้สูงแล้วดันค่านี้ได้ในระดับหนึ่งของแน่นๆแล้วและอาจต้องตัดของออกเพื่อหาค่า Ignore Defense เพิ่มเช่นปรับหมวกปรับหน้าไม่แนะนำให้ทำนะครับให้ดันค่า Ignore Defense ให้ได้ราวๆ 200% ไว้ก่อนแล้วค่อยๆหา Off Mail เพิ่มเพราะการปรับค่า Ignore Defense ตรงนี้โดยการตัดส่วนอื่นออกดาเมจอาจได้มาไม่คุ้มครับกรณีที่ 2 ครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าดาเมจพอไหวแต่ต้องดันค่าอื่นด้วยพยายามดันค่า Ignore Defense ขึ้นมาให้มากกว่า 180% ครับเพื่อให้ดาเมจ Output ที่ออกมาเนี่ยยังสมดุลกับค่าอื่นๆอยู่ครับและ 3. หากเพื่อนๆเพิ่งเริ่มนะครับกำลังหาค่า Ignore Defense เพื่อทำดาเมจเพิ่งย้ายมาสายกายภาพกำลังหา Off Mail และกำลังเริ่มดันดาเมจนะครับควรดันค่า Ignore Defense เนี่ยไม่ควรน้อยกว่า 160% ครับและถ้าน้อยกว่านี้จะส่งผลกระทบต่อดาเมจอย่างมหาศาลเลยครับและข้อสรุปสุดท้ายนะครับถ้าเราจะพิจารณา Off Mail ในส่วนของอาวุธครับว่าจะเอา Off Mail ตีใกล้หรือ Sharp Blade นะครับหรือ Off Mail เจาะเกราะ Off Moral นะครับ Off ไหนดีกว่ากันให้พิจารณาจากค่าเจาะเกราะที่เพื่อนๆมีครับถ้าเพื่อนๆมีค่าเจาะเกราะมากกว่า 210% แล้วให้เลือก Off ตีใกล้ครับแต่เพื่อนๆมีค่าเจาะเกราะน้อยกว่า 200% ครับให้เลือก Off Moral หรือค่า Off เจาะเกราะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปเจาะลึกค่า Ignore Defense หรือค่าเจาะเกราะกายภาพครับคลิปรีวิวในซีรีส์ใหม่ของช่องเล่นเกมกับลุง Fundamental Series ที่เน้นการเจาะลึกกลไกการทำงานต่างๆของเกม ROM นะครับเพื่อเพื่อนๆเข้าใจกลไกเหล่านี้เป็นอย่างดีและเป็นส่วนสำคัญให้เพื่อนๆสามารถบิวตัวละครของเพื่อนๆให้เก่งยิ่งขึ้นไปครับหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แชมป์ได้นะครับผมและรบกวนกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับเกม ROM ครับและหากเพื่อนๆมีข้อแนะนำข้อสงสัยข้อเสนอแนะหรืออยากแลกเปลี่ยนความเห็นต่างๆสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับแชมป์ยินดีอย่างยิ่งที่จะมาแลกเปลี่ยนมุมมองแนวคิดและข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ